ซุ้มแล้วพิธีกรติ๊ก ไล่แล้วบ่ได้แล้ว เจริญธรรมยามเย็น สาธุ เช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงกันเนาะนั่งให้ได้ที่กันละเป็นไงสัญญาณภาพสัญญาณเสียง สัญญาณ ความภูมิใจของแม่ มีลูกเป็นดารา ต้องถ่ายรูป2 นิ้วติดไว้ เขาจะจบชั้นม .3 ติดบัตรปภ. เป็นไงภาพเสียงโอเคเนาะวันนี้อากาศร้อนพากันทำแผนผังสร้างกุฏิใหม่1 หลัง ร้อนใช้เขาไปซื้อหมวกให้ เสียงไม่ดี ตั้งแต่เช้ารอจนค่ำ เราก็ว่าทำไมหมวกไม่มาสักทีที่ไหนได้เอาไปส่งคนละที่ ตากแดดทั้งวัน หมวกมาแต่เช้าแล้วแต่อยู่คนละที่ เสียงแรง ตอนนี้ก็กำลังจะทำกุฏิเพิ่ม ตอนนี้เริ่มขึ้น1 หลัง แต่ก็ว่าจะทำให้ได้4 หลังกุฏิสำหรับญาติโยม ใช้เหล็กทำก็จะให้พาเรานี่แหละ ช่วยกันทำเอง ใครว่างก็มาช่วยทำเด้อใครอยู่ใกล้ๆนี้งบประมาณที่ตั้งไว้ก็ หลังละไม่เกิน150,000 บาทประมาณนี้ใช้งบประมาณนี้เล่าเรื่องงานให้ฟังเนาะลงปานะเราที่ญาติธรรมทางบ้านได้ช่วยกันมาตอนนี้ก็เกือบเสร็จแล้วแหละปูกระเบื้องได้ครึ่งนึงละเหลือครึ่งนึงปูกระเบื้องเสร็จก็เสร็จละเสร็จทำลูกกรงอะไรเสร็จก็เสร็จแล้วทำไว้ตอนนี้ที่พักสำหรับญาติโยมยังไม่มีก็เลยว่าจะทำให้ได้5 หลังเดือนละหลังก็ยังดี ปีหนึ่งก็12 หลังนะครับ ค่อยๆทำไปตามกำลังนี่แหละ มีน้อยต้อง ใช้แบบประหยัด แล้วเราจะคุยกันเรื่องอะไรล่ะวันนี้มีเรื่องคุยไหมหรือจะคุยเรื่องพึ่ง คุยเรื่องพึ่งเดี๋ยวจะเล่าเรื่องพึ่งให้ฟังทำไมเราถึงว่าคุยเรื่องพึ่งตาโลดนะตาโลดแกเป็นคนนี่แหละบ้านแกอยู่ข้างวัดเรานี่แหละนะตาโลดแกจะเป็นคนเลี้ยงผึ้งแกเคยเลี้ยงผึ้งตาโลดพอมาวัดทีไรนะแกก็จะมาวัดทุกเช้ามาจังหันทุกเช้าแล้วแกเป็นคนที่คนตรงมากตาโลดเนี่ยทำไมถึงว่าคนตรงถ้าไม่ถึง8 โมงเช้าแกจะไม่มา เราก็เลยต้องนั่งรอให้แกมาก่อน8 โมงเช้าค่อยฉันข้าวก็ได้ฉันข้าว ทุกวันตาโลดนี่นะแล้วแกเป็นคนเรื่องผึ้งคนเลี้ยงผึ้งคือประสบการณ์ทั้งชีวิตแกก็คือประสบการณ์เกี่ยวกับผึ้งความรู้แน่นมากเกี่ยวกับผึ้งน้ำผึ้งสามารถรักษาโรคเบาหวานได้แค่ว่าแล้วก็แกจะรู้รายละเอียดทุกอย่างของผึ้งทั้งหมดนะเป็นไงโอเคไหม งุกงิกเสียจังหวะเห็นไหมสามารถรู้ว่าผึ้งมีกี่ตาผึ้งอะไรผึ้งมีขนเท่าไหร่แกจะรู้หมดเลยแต่พอคุยไปคุยมาแกบอกว่าก็เลยถามว่าทำไมตาโลดถึงเลิกกิจการเลี้ยงผึ้งแกบอกว่าผึ้งบินหนี ผึ้งลักหนี คือคือรู้ทุกอย่างของผึ้งแต่ไม่รู้ว่าผึ้งกำลังจะหนี ผึ้งลักหนีก็เลยเจ๊งกิจการ ไม่ว่าใครจะมาวัดมาหาเราก็ตามนะญาติธรรมมาหาเราถ้าตาโลดอยู่จะได้ความรู้เรื่องผึ้งกลับไปทุกคน
คือเรายังไม่ทันได้พูด แกก็จะพูดเรื่องพึ่งใช่ไหมคือคำว่าใครมีอะไรเขาก็จะแสดงสิ่งนั้นออกมา คือมันเป็นภาพจำเดียวที่แกมีความรู้ที่แกมีก็คือเกี่ยวกับพึ่ง ก็หนักไปกว่านั้นอีกเห็นไหมแล้วน้ำผึ้งของแกก็จะดีไปหมดนะดีรักษาโรคเบาหวานนี่หายเลย ต้องเป็นน้ำผึ้งของแกเท่านั้น ทีนี้ พอผึ้งบินหนีหมด แกก็เลยเปลี่ยนอาชีพใหม่ ไปถักไม้กวาดขาย ที่แรกถักไป20 ด้าม ปรากฏว่าขายดีมาก มีเท่าไหร่ทีนี้ ขายหมดเลยว่างั้น แกก็เลยแบบว่าเห็นช่องทางรวยแล้ว ถักไม้กวาดขายดีกว่า ก็เลยลงทุนเลยซื้อก้านมะพร้าวมาใช้งบไป20,000มีออเดอร์ 1,000 ด้ามว่างั้น จากร้านสะดวกซื้อ เขาสั่งมาบอกว่าของแกนี่ดีมาก ใช้ดีว่างั้นพอลงทุนไป27,000ว่างั้นแกว่าถักได้ 1,000 ด้าม จะไปส่งร้านเขา ปรากฏว่าเขาไม่ซื้อ เขาให้เหตุผลว่า ไม้กวาดของตาดีเกินไป ก็เลยเจ๊งอีก คือดีเกินไปนึกออกไหมคือไม้กวาดที่แกทำดีเกินไป คือเขาซื้อไปแล้วเขาไม่กลับมาซื้ออีก คือขายไม่ออก ใช้เท่าไหร่ก็ไม่พัง ร้านเขาก็เลยไม่รับ เพราะว่าร้านเขาไม่ได้ขายไง เพราะคนเอาไปใช้ คนเอาไปใช้นี่ ใช้เท่าไหร่ไม่พัง ไม่ได้กลับมาซื้อสักทีร้านขายไม่ออก ก็เลยปรากฏว่า เจ๊งเหมือนเดิม เห็นไหมบางครั้งทำดีเกินไปก็ไม่ดี ดีเกินไปขายไม่ออก ทำไม่ดีก็ขายไม่ออกนะนึกออกไหม ต้องทำแบบพอดีพอดีอะ มันต้องทำแบบพอดีพอดี อะไรก็ต้องพอดีพอดี เออก็เลย โอ้ได้เรียนรู้นะ บางครั้งดีเกินไปก็ไม่ดีเห็นไหมถ้าไม่ดีเกินไปก็คือไม่ดี ก็เลยไม่รู้ว่าความพอดีมันอยู่ตรงไหน เห็นไหมอะไรคือความพอดี เห็นไหมความพอดีก็คืออะไรรู้ไหมความพอใจเห็นไหมความพอใจความพอดีคือตั้งอยู่ที่ความพอใจนั่นแหละเมื่อไหร่ที่เรามีความพอใจกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นจะพอดีกับเรามาก ประสบการณ์ชีวิตตาโลดคนเลี้ยงผึ้ง แต่เป็นคนทำอะไรทำละเอียดครับ ขนาดขุดหลุมปลูกต้นไม้น่ะแกขุดหลุมหนึ่งเนี่ย ผมปลูกได้5 ต้นละ ใช่ ละเอียดพิธี คือความรู้แกแน่น ครับ แกจะรู้หมดเลย ถ้าได้นั่งคุยได้ทั้งวัน ไม่ทำงาน รายละเอียดจิ๊บเป็นครูเมื่อก่อนแกเคยบวชแกเล่าให้ฟังแกเคยบวชได้7 พรรษาเห็นไหมเมื่อก่อนแกก็เลยทะเลาะกับเราประจำไงตอนเช้า แกบวชได้7 พรรษาแล้วก็ไปตอนบวชอยู่ที่วัดแกบวชมหานิกายบวชได้7 พรรษาไปสอนนักเรียนสอนอะไรสารพัดอย่าง พอไปสอนก็ไปเที่ยวไปตามวัดนั้นวัดนี้ไปเข้าป่าปริวาสปรากฏว่าไปเจอแม่ออกตัวพบรักที่ป่าปริวาส คือความรู้แน่นแต่ตาย ตกมาตาย นะ ก็มันเป็นไปตามวาระกรรม ก็ไม่ใช่ว่าอะไรหรอก แต่น่ารักนะรถนี้น่ารัก แกบอกว่าห่านนะเพราะบ้านแกเลี้ยงห่านไงครูบาเอกนี่เวลาครูบาเอกกุฏิครูบาเอกจะอยู่ใกล้บ้านแกจะมีเสียงห่านเวลาครูบาเอกเดินจงกรมก็จะมีเสียงห่านให้จังหวะ เวกวักเหมือนวงเหมือนได้เดินจงกรมแล้วฟังวงโอเปร่าไปด้วย ครูบาเอกบอกลื่นเริงในธรรมเสียงห่าน เราก็เลยถามว่าห่านนี้มันมีกรรมอะไรตามันถึงร้องไม่หยุดนะ
แกบอกว่าห่านนี่มันเป็นนักพนัน เอ้าก็แสดงว่าตาโรดนี่เป็นเจ้ามือ ถึงได้มาอยู่ด้วยกัน นี่เป็นเรื่องสนุกขำขันกับคนวัดแถวนี้นะตาโรดสนุกดีน่ารักมันแก่นะแกมาวัดทุกวันมาวัดทุกวัน มีคำถามอะไรไหมล่ะ อันนี้เล่าสู่กันฟังเฉยๆถามไหมมัมประเด็นอะไรให้พูดคุยไหม คำถามที่หนึ่งนะครับอาจารย์ครับ ถ้าอยากเริ่มเข้าใจธรรมะ ควรเริ่มจากตรงไหนในชีวิตครับ เข้าใจธรรมะคนเริ่มจากตรงไหนในชีวิตหนึ่งก็คือการเริ่มแรกเลยเนาะให้เราเลือกคบหากัลยาณมิตรเห็นไหมเราคบมิตรแบบไหนก็จะไปในทางนั้นนะเหมือนยกตัวอย่างเช่นให้เราเลือกคบหาครูบาอาจารย์ก่อนครูบาอาจารย์เรียนรู้ในการทำความเห็นให้ถูกนะเข้าใจธรรมะต้องคบหากัลยาณมิตรก่อนคือการคบครูบาอาจารย์เป็นจุดแรกเลยถ้าเราจะไปคบมิตรที่พอๆกันมันก็จะมีความเห็นที่พอๆกันแต่ถ้าเราคบหาครูบาอาจารย์ผู้ที่ท่านทรงอัดทรงธรรมเนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความเห็นให้เราได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้ในหลักของธรรมะเพื่อนำเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่ออะไรนี่แหละจุดเริ่มแรกเลยก็คือการหาครูบาอาจารย์ให้เจอการคบหาครูบาอาจารย์นะการคบหาครูบาอาจารย์คือการคบบัณฑิตนี่แหละคือจุดเริ่มแรกการเปิดใจเข้าหาครูบาอาจารย์ทีนี้เราจะมีวิธีการเลือกครูบาอาจารย์ยังไงครับผม ให้เราเลือกผู้ที่เราเบื้องต้นให้เราเข้าหาครูบาอาจารย์ซะก่อนเปิดแล้วก็เปิดใจเรียนรู้ในธรรมะที่ครูบาอาจารย์สอนวิธีเลือกถ้าครูบาอาจารย์องค์ไหนที่สามารถชี้ทางบอกทางให้เราได้หรือสามารถคลายเงื่อนหรือความข้องที่อยู่ภายในใจเราได้ให้เราแล้วเราสามารถรู้ตามเห็นตามได้นั่นแหละคือครูบาอาจารย์เราเพราะเราก็คือความลงใจนั่นเองความลงใจเห็นไหมแต่ไม่ใช่ว่าผู้ที่เราไม่สามารถรู้ตามเห็นตามท่านผิดนะแต่มันเป็นเรื่องของการที่ว่ามีอุปนิสัยร่วมกันนะคนที่เป็นครูบาอาจารย์เราเนี่ยคือสามารถขี้คลายเงื่อนที่ติดอยู่ภายในใจเราออกได้แล้วเราสามารถรู้ตามเห็นตามปฏิบัติตามได้นั่นเองมันจะง่ายไงมันจะง่ายนั่นแหละให้เราเลือกแบบนั้นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการวางใจของเราด้วยการเข้าหาให้เมื่อเราเข้าหาครูบาอาจารย์ให้เราน้อมใจเข้าหาเปิดใจเหมือนที่ท่านว่าให้วางความเห็นของตนลงก่อนเวลาเราเข้าหาครูบาอาจารย์รูปใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุหนุ่มเนนน้อยหรืออะไรก็ตามเมื่อเราเข้าหานะถ้าผู้นั้นสามารถชี้ทางบอกทางที่เป็นประโยชน์แล้วเราสามารถเห็นประโยชน์ตามได้เราก็เอาสิ่งนั้นเอาประโยชน์ถือเอาประโยชน์เป็นที่ตั้งครูบาอาจารย์ไม่ว่าใครก็ตามที่สามารถชี้ประโยชน์ให้เราแล้วเห็นได้แล้วเราสามารถประพฤติปฏิบัติตามได้ให้เอาสิ่งนั้นแหละเอาประโยชน์แล้วทุกอย่างจะเป็นครูบาอาจารย์ก็จะอยู่รอบตัวเราเลยทีนี้การเปิดใจเป็นต้น มันเป็นของยากมากนะคนที่กว่าเราจะได้พบเจอครูบาอาจารย์ของเราจริงๆนี่มันเป็นของยากมากครูบายกตัวอย่างเนาะคือจะพูดจากประสบการณ์ของตัวเองนี่แหละของตัวเองนี่เพราะว่ามันเห็นชัดที่สุดก็คือตัวเองครับเรานี่เป็นพื้นเพเป็นคนอีสานในบ้านหนองแซงสร้อยนี่ดังนั้นถือว่าเป็นถิ่นครูบาอาจารย์เราก็เข้าไปวัดนะไป
ไปหาวัดที่มีครูบาอาจารย์ แต่ขณะที่เราเข้าไปเราไม่ได้สนใจในการศึกษา ไม่ได้สนใจในการศึกษาเลย มันก็เลย พอไปก็ไปด้วยความเห็นอย่างเงี้ย ไปก็ไปตำหนิครูบาอาจารย์ไปจ้องจับผิดครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยทำไมท่านทำอย่างนั้นทำไมท่านทำอย่างนี้ มันไปด้วยความเห็นของตัวเองอย่างเงี้ย จนเราได้เจอจันทวันนี่แหละ พอเราได้เจอจันทวันเบื้องต้นที่เราปฏิบัติกับจันทวันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะรู้เรื่องเลยนะเพราะมันมีความเห็นตัวเองอยู่ ปฏิบัติธรรมนั่งฟังธรรมฟังเทศน์อาจารย์ตะวันนี่หัวแทบระเบิดเราอะปวดหัวมากเลยท่านเทศน์อะเทศน์เรื่องของลุงตะวันอะ เราก็นั่งฟังแล้วก็คิดมันคิดตามไงไอ้ความคิดมันเป็นความเห็นตัวเองไง ครับ เอ้ยมันเป็นธรรมด้วยเหรออันนี้ เรื่องไอ้ลุงตะวัน ฟังอยู่2 รอบ 3 รอบไม่เข้าใจ จนท่านเนี่ยบอกว่า เมื่อเราเข้ามาศึกษากับครูบาอาจารย์เบื้องต้น ให้เราวางความเห็นของตนลง คือไม่ต้องสนใจผู้พูด ไม่ต้องสนใจว่าท่านจะพูดอะไรให้เราฟัง คือเอาหน้าที่คือเอาสติมาอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยไม่ต้องไปคิดตามอย่างเงี้ยแค่เราวางใจไว้กลางๆอย่างเงี้ยปรากฏว่าพอเราวางใจอย่างนั้นท่านบอกว่าฟังเหมือนฟังแต่ก็ไม่ต้องฟังอย่างเงี้ยคือไม่ต้องไปสนใจปล่อยให้การแสดงธรรมก็เป็นหน้าที่ของท่าน เราก็ทำหน้าที่ของเราก็คือการฝึกสติคือเตรียมพื้นที่เคลียร์พื้นที่ภายในใจของเราให้มันว่างอย่างนี้พอเราทำอย่างนั้นแล้วท่านก็เทศเรื่องลุงตะวันเหมือนเดิมกลับเข้าใจอย่างนี้กลับเข้าใจเห็นไหมเราเห็นโอ้เรื่องลุงตะวันท่านเทศเรื่องท่านพอเราเข้าใจมันกลับสะท้อนให้เราเห็นตัวเองลงใจอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นประโยชน์นั่นแหละท่านผู้นี้เป็นครูบาอาจารย์เราลงใจท่านสามารถชี้ให้เรารู้ตามเห็นตามได้ในเบื้องต้นต้องวางความเห็นของตนลงในการศึกษานะเราจะเข้าใจ มีคำถามอีกไหม ตอนเนี้ยครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่า เราเลือกถูกหรือเลือกผิด เราจะรู้ได้ยังไง ว่าเราเลือกถูกหรือเลือกผิด ก็เราปฏิบัติตามที่สิ่งที่ท่านบอกแล้วมันเป็นยังไงล่ะถ้าท่านสอนถูกเราก็สามารถปฏิบัติตามแล้วคลี่คลายทุกข์ออกได้นั่นเองเห็นไหมนั่นแหละ ก็สิ่งที่ท่านบอกถ้าท่านสอนเรื่องทุกข์ถูกสอนถูกไม่สอนให้เราหลงทางไปถ้าสอนเรื่องทุกข์นะครับ เน้นเข้ามาให้เห็นใจตัวเองแก้ใจตัวเองเนี่ยแล้วเราปฏิบัติตามที่ท่านบอกแล้วเราก็สามารถคลายทุกข์ออกจากใจเราได้นั่นแหละถูกท่านถูกไม่ใช่ว่าสอนแล้วปฏิบัติยิ่งหลงไปเรื่อยนั้นผิดคือเราจะรู้ว่าถูกหรือผิดนี่เบื้องต้นเราจะไม่รู้หรอก ครับ แต่เมื่อเราปฏิบัติเมื่อสติเรามีกำลังอินทรีย์พละเราจะรู้เองนะเราจะรู้เองมันจะมีญาณที่คอยรู้เองเคยอย่างมีเรื่องเคยได้ฟังเรื่องของพระธรรมถึกไหมก็มีนะที่ว่าครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์เนี่ยไม่ใช่ว่าครูบาอาจารย์สอนผิดนะครับบางทีครูบาอาจารย์สอนจากปริยัติอย่างเงี้ยสอนถูกหมดเลยแต่ยังไม่ได้บรรลุลูกศิษย์บรรลุก่อน อย่างเงี้ยก็เพราะลูกศิษย์ก็จะรู้อาจารย์ยังไม่ถึง แต่เราถึงไปแล้วอย่างเงี้ยนะแต่สิ่งที่ท่านสอนถูก อย่างเงี้ยไม่ได้สอนผิดอย่างเงี้ย เราจะรู้เองตอนนี้เพราะว่าถ้าเรายังอันนี้เราไปพยากรณ์ไม่ได้ ครับ เราไปพยากรณ์จากกิริยาภายนอกไม่ได้เราจะไม่สามารถรู้ถึงภายในท่านได้เลยแต่เมื่อไหร่ที่เราปฏิบัติแล้วอินทรีย์เรามีกำลังเราจะรู้เองถามว่าผิดถูกไหมมันก็ไม่ผิดไม่ถูกหรอกคือท่านมีสิ่งไหนท่านก็จะแสดงสิ่งนั้นนะคือรู้ยังไงก็ไปอย่างนั้นแหละ ครับ ไปตามความรู้ นึกออกไหม ไปตามความรู้นั่นก็แสดงไปตามสิ่งที่รู้แค่นั้นเองเมื่อเรา
ปฏิบัติไปแล้วไปถึงจุดหนึ่งเห็นว่าอ๋อท่านรู้แบบนี้ท่านก็เลยพูดแบบนี้เห็นไหม ครับ แต่ไม่ได้ผิด เพราะท่านรู้อย่างนั้น อย่างเงี้ยใช่ไหมคนก็จะแสดงไปตามความรู้ของภูมิแค่นั้นเอง อันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านนะครับกราบเรียนถามพระครูบาครับ เห็นความทุกข์เกิดขึ้นแล้วควรทำอย่างไรครับ ความทุกข์เกิดขึ้นแล้วควรทำอย่างไร ให้เอาสติกลับมาอยู่กับลมหายใจเห็นไหมเห็นความทุกข์เกิดขึ้นไม่ต้องทำอะไรวิธีแก้ที่ดีก็คือไม่ต้องแก้ กลับมาตั้งหลักที่ลมหายใจแล้วก็เรียนรู้ถึงเหตุ เราจะเห็นเหตุแห่งทุกข์และความดับไปของทุกข์นี่นะการที่เราเห็นนั่นคือสติมันตามทันนะตามทันแล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจกลับมาเรียนรู้ที่ลมหายใจมันเหมือนความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมันเหมือนไฟที่มันถูกจุดขึ้นแล้วแต่เมื่อเราเห็นแล้วว่าไฟนั้นถูกจุดขึ้นแล้วเราก็เรียนรู้ในการที่ไม่เติมเชื้อไฟเข้าไปคือถอนออกมาตั้งหลักอยู่กับลมหายใจแล้วก็มาเฝ้ารักษาเหตุมาเรียนรู้มารู้ทันเหตุว่าสิ่งนี้ไอ้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นไปจากตรงไหนเห็นไหมมารู้ทันเหตุคือตัวสมุทัยเนี่ยตัวสมุทัยที่มันเป็นเหตุแห่งทุกข์ที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยคืออะไรเนี่ยย้อนกลับมาเรียนรู้มาตั้งอยู่ที่ลมหายใจเรียนรู้กับใจตัวเองทำอย่างนี้แล้วความทุกข์นั้นพอเราไม่เติมเชื้อเข้าไปเรากลับมาอารมณ์ตัวนั้นอะอารมณ์ที่มันทุกข์ที่ความบีบคั้นมันก็จะเคลื่อนเปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง อารมณ์มันเกิดขึ้นแปรเปลี่ยนถ้าเรากลับมาอยู่ที่ฐานของลมหายใจได้เพราะลมหายใจเนี่ยเมื่อเรากลับมาตั้งหลักที่ลมหายใจมันจะสร้างความเป็นกลางให้เราคือเป็นสติสร้างความเป็นกลางแล้วก็เรียนรู้เหตุแห่งทุกข์และความดับไปแห่งทุกข์เพราะจิตมันไม่ได้ปรุงแต่งออกไปข้างนอกนะนี่เองให้ทำแบบนี้ถ้าเห็นบ่อยๆเห็นความบีบคั้นภายในใจเกิดขึ้นก็ตั้งหลักอยู่ที่ลมหายใจอยู่ที่ฐานของเราจุดกรรมฐานของเราแล้วก็เฝ้าเรียนรู้ระหว่างกายกับใจของเราใจที่มันกำลังบีบคั้นอยู่เพราะเหตุอะไรอย่างเงี้ยมันจะมาเห็นเหตุภายในเห็นไหมอีกตัวทุกข์จริงๆมันอยู่ภายในเราเห็นไหมมันที่มันจะทุกข์มันก็ออกไปจากใจเราต้องความทุกข์นี่เกิดที่ใจนะเกิดที่ใจเราต้องกลับมาแก้ที่ใจเมื่อเราแก้ที่ความดับก็จะดับลงที่ใจเราเองนะมันต้องกลับมาอยู่ที่ฐาน พระอาจารย์ครับ อะไรคือการเติมเชื้อความทุกข์โดยที่ การปรุงแต่งสังขารความคิดปรุงแต่งเห็นไหมเหมือนที่เราเห็นความทุกข์เกิดขึ้นปุ๊บแล้วเราพยายามคิดหาวิธีดับทุกข์นี่นั่นแหละคือการเติมเชื้อเพราะว่าขณะที่มันกำลังคิดมันประกอบไปด้วยตัณหาเมื่อตัณหาเกิดหรือความอยากให้มันหายเห็นไหมความอยากให้มันหายมันก็ตกอยู่ในภาวะของตัณหาภาวะคืออารมณ์ที่ภาวะที่กำลังบีบคั้นที่ติดอยู่ภาวะของตัณหาภาวะของวิภาวะตัณหาคือความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นในอารมณ์นี้เห็นไหมมันคือการเติมเชื้อเห็นไหมมันจะเพิ่มเชื้อเข้าไปเห็นไหมถึงบอกว่าเมื่อเราเห็นปุ๊บให้เรากลับมาอยู่กับลมหายใจมันจะเป็นกลางเมื่อความเป็นกลางเนี่ยมันไม่ได้ประกอบไปด้วยตัณหาและวิภาวะตัณหาเห็นไหมแล้วมันจะสามารถเห็นรายละเอียดของเรื่องราวได้เห็นไหมนั่นเองเหมือนคนมาทำให้เราโกรธนะมากระทบจิตเราเมื่อจิตเราเห็นอารมณ์โกรธเกิดขึ้นนี่เห็นไหมเราก็ปรุงแต่งพยายามจะเอาคืนอย่างเงี้ยเห็นไหมนั่นแหละคือการเติมเชื้อมันจะเล่าร้อนขึ้นไปเรื่อยๆแต่เมื่อไหร่ที่เราเรียนรู้ในการกลับมาตั้งหลักมารู้ทันตัวเองไม่แสดงความโกรธออกไปให้อภัยนะมันก็หยุดเห็นไหมความโกรธความเล่าร้อนนั้นก็ดับไปนั่นเอง ตัณหานี่แหละที่เธอจะพูดนะให้เราเข้าใจง่าย
คำว่าตัณหาวิภวตัณหาก็คือความพอใจและความไม่พอใจถ้าเรามีติดอยู่ในภาวะของความพอใจตกอยู่ในภาวะของความไม่พอใจก็เป็นทุกข์เห็นไหมการระงับดับลงซึ่งตัณหาและวิภวะตัณหานั่นแหละเป็นสุขอย่างยิ่งให้เราเรียนรู้อย่างนี้ความทุกข์ที่บีบคั้นอยู่ก็เกิดจากตัวนี้แหละตัณหาและวิภวะตัณหาภายในเป็นชื่อมันแต่อาการที่บีบตัวที่บีบคั้นอัดแน่นอยู่ภายในนี่มันเป็นสภาวะเนี่ยคือภาวะตัวที่เนี่ยคือภาวะที่เรากำลังติดอยู่นะการที่บีบคั้นภายในนี่คือเขาเรียกว่าภาวะที่เป็นอยู่ภาวะทุกข์นั่นเองแต่มันก็ไปจากตัณหาและวิภวตัณหานี่นะคือความพอใจและความไม่พอใจนั่นเองนะให้เราเห็นตรงนี้ให้เลยว่าเมื่อเราเห็นความพอใจและความไม่พอใจเกิดขึ้นให้เราเรียนรู้ในการละสิ่งนั้นเห็นไหมฟังคำพูดครูบาอาจารย์ จริงๆหน้างานจริงเนี่ยมันไม่ง่ายเนาะ มันไม่ง่าย บีบคั้นมันอึดอัดมันไม่ทันนะครับ หน้างานจริง ก็อาศัยการเห็นรู้ทันบ่อยๆถึงได้มีอาศัยการฝึกสติไงแล้วก็สติแล้วก็ขันติคือความอดทนเห็นไหมความอดทนมันต้องบำเพ็ญตบะ ตบะมันต้องแข็งกล้าจริงๆเพราะปกติคนมันคุ้นชินกับการเอาทุกประโยชน์ให้กับสิ่งอื่นภายนอกเอาทุกไปฝากไว้กับสิ่งอื่นภายนอกพอมันได้ระบายออกแล้วมันก็รู้สึกดีอย่างนี้ใช่ไหมล่ะแต่พระเจ้าสอนให้เราทวนกระแสของอารมณ์เห็นไหมคือโอปัญญิโกคือน้อมเข้ามาสอนตนคือน้อมเข้ามาให้เห็นใจตนคือทวนกระแสเห็นไหมแล้วการทวนกระแสนี่แหละมันเป็นทุกข์ที่ทนได้ยากมันถึงเป็นอะไรที่ทนได้ยากไง มันต้องอาศัยศรัทธาบารมีเห็นไหมในอินทรีย์ภาระมีศรัทธาภาระเห็นไหมศรัทธาวิริยะสติวิริยะคือความเพียรคือเพียรรู้ทันเพียรรู้แล้วก็มาเพียรละเพียรภายในจิตใจตนเนี่ยความอดทนนี่ก็เป็นความเพียรอันนึงก็ด้วยสติเห็นไหมเมื่อมันมีสติมันตั้งมั่นอยู่ภายในใจตนมันไม่ส่งออกไปมันก็สงบเป็นสมาธิเมื่อมันมีสมาธิแม้มันเมื่อมันตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจก็มีสมาธิอารมณ์เป็นกลางมันก็เกิดปัญญาสามารถเรียนรู้เหตุแห่งทุกข์และความดับไปของทุกข์ได้เรียนรู้ทุกข์เรียนรู้ในอริยสัจสี่ได้ทุกข์เห็นไหมเห็นทุกข์ภายในใจตนมันจะเห็นเหตุของทุกข์ก็คือสมุทัยคือการส่งออกนิโรธก็คือความดับมรรคอย่างนี้เมื่อมีความเห็นถูกเห็นไหมขณะเดียวนะมันจะเห็นทั้งหมดเลยเป็นเห็นอริยสัจทั้งหมดขณะเดียวขณะทุกข์นั่นแหละคือการเฝ้าดูอริยสัจสี่ขณะที่ใจเราเป็นทุกข์ร้อนนะวันนี้ไม่สดชื่นเลยรู้สึกร้อน ไม่สดชื่นเลยอะไรทำงุกงิกทำให้เราสงสัยไปด้วยอ่ะคุยกันงุกงิกอยู่อันนี้คำถามจากไหนบ้างอันนี้คำถามนะครับอยากเริ่มปฏิบัติทำสมาธิอานาปานสติสำหรับมือใหม่ถอดด้ามเลยนะครับควรทำอย่างไรดีคะมือใหม่ถอดด้าม คือไม่เคย แกะกล่องเลย ไม่เคยปฏิบัติเลยอย่างนี้นะครับให้มีสติรู้กายรู้ใจมือใหม่เลยเนาะให้เราฝึกรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกมันมีสติรู้ลมหายใจเข้าคำว่าอาณาปานสตินี่ก็คืออาณาก็คือลมหายใจเข้าอาณาปานะคือลมหายใจออกคำว่าอาณาปานสตินี่อาณาคือลมหายใจเข้าปานะลมหายใจออกเห็นไหมอาณามีสติรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกคือระลึกรู้เห็นไหม
หายหายใจฝึกรู้หายใจเข้ายาวออกยาวฝึกรู้หายใจเข้าสั้นออกสั้นอย่างเงี้ยให้รู้อยู่งี้รู้อยู่กับลมหายใจรู้ อย่างนี้ให้ได้ก่อนให้รู้ทุกลมเข้ารู้ทุกลมออกรู้ลมไม่ต้องเพ่งนะคำว่าดูเนี่ยคืออย่าใช้สายตามาเพ่งมาจ้องคืออาศัยความรู้สึก ครับ รู้ว่าลมหายใจเข้ารู้ว่าลมหายใจออกนะถ้าเราใช้กำหนดสายตามาเพ่งมาจ้องนี่มันจะทำให้เราปวดลูกตาฝึกใหม่เนาะทำอย่างนี้ให้ได้ก่อน ต่อไปค่อยว่ากัน หรือไม่เราก็ลองศึกษาเทคนิคอานาปานสติ16ขั้นตอนดูนะจะมีอยู่นะเราขอแนะนำเนาะให้เราไปเปิดฟังหลวงพ่อสมภพก็ได้พ่อใหญ่หลวงพ่อสมภพท่านจะพูดเรื่องอานาปานสติสำหรับมือใหม่มืออะไรนี่ได้ดีแตกฉานมากหลวงพ่อสมภพเนาะ นี่สายทุกข์มาอีกแล้วครับ ถ้ายังไม่ตั้งมั่นสามารถเรียนรู้ในการเผชิญทุกข์ได้ไหมครับ ก็ได้นะก็ได้เหมือนกัน เรียนรู้เรียนรู้เพื่อให้ตั้งมั่นนั่นแหละเห็นไหมคือนักภาวนาคือนักลบไม่ใช่นักหลบเมื่อไหร่ที่เราเรียนรู้กับทุกข์จนเราเข้าใจทุกข์แล้วเนี่ยมันใจตรงนั้นจะอยู่ด้วยความตั้งมั่นมาก ใจตรงนั้นมันถึงจะไม่หวั่นไหวกับอะไรเห็นไหมเรียนรู้กับทุกข์นั่นแหละได้เลยเราจะเข้าสู่ความตั้งมั่นได้มันก็ต้องผ่านอุปสรรคนี่แหละเข้าไปนะไม่งั้นมันเวลาที่เราจะไปหมายเอาแต่ความสงบอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะวุ่นวายเราต้องเรียนรู้จากความวุ่นวายนี่แหละให้มันเข้าสู่ความสงบด้วยปัญญาคือทำความเห็นให้ถูกตามความเป็นจริงปุ๊บเมื่อไหร่ที่เรามีความเห็นมีที่เป็นสัมมาทิฏฐิมีความรู้ที่รู้ตรงต่อความเป็นจริงปุ๊บนั่นแหละคือจิตที่ตั้งมั่นนะมันจะไม่หวั่นไหวกับอะไรทั้งนั้นเข้าใจโลกตามความเป็นจริงเข้าใจโลกธรรมตามความเป็นจริงตั้งมั่นเนี่ยคือความตั้งมั่นของใจไม่หวั่นไหวไม่ยินดียินร้ายกับอะไรใครจะเป็นอะไรก็ไม่ได้ยินดียินร้ายกับเขาเพราะเข้าใจตามความเป็นจริงไม่ได้หวั่นไหวนะความตั้งมั่นต่อเนื่องเรื่องความทุกข์เลยนะครับสำหรับคนที่ทุกข์เรื่องเงินเรื่องหนี้เรื่องสินเนี่ยครับพระอาจารย์มีวิธีการแนะนำให้เขาวางใจยังไงครับผม ใช้หนี้ ก็ยังไงล่ะมันก็ไปจากเหตุอะเมื่อเราคือว่าเราทำอะไรไว้เราย่อมได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเห็นไหมเราก็ต้องเรียนรู้ในการยอมรับนะยอมรับเพราะเราเป็นผู้กระทำเด้หนี้สินเนี่ยอยู่มันไม่มีใครมากระทำให้เราอ่ะเห็นไหมยอมรับคือปลงยอมรับแล้วก็ใช้ไปมันจะได้ไม่ต้องหนักใจให้เราเข้าใจอย่างนั้นแหละแล้วก็ใช้ไปใช้หมดเมื่อไหร่ถ้าไม่อยากทุกข์ต่อก็มาบวช เรื่องหนี้สินนะถ้าเราเป็นหนี้เราก็ต้องใช้ยอมรับว่าเราคือเราเป็นผู้กระทำถ้าเราไม่ได้เป็นผู้กระทำเราก็จะไม่เป็นหนี้เห็นไหมล่ะเห็นไหมอาศัยนั่นแหละให้มันเป็นประสบการณ์ให้เราเรียนรู้ในการเห็นแล้วว่าให้เมื่อเราอะไรที่เรามันไม่พอดีอะไรที่มันไม่พอดีมันก็เป็นภาระหนักเห็นไหมให้เราเรียนรู้ในการเป็นอยู่ด้วยการมักน้อยสันโดษมันถึงจะไม่เป็นหนี้เป็นสินให้รู้จักพอดีคือประมาณเห็นไหมไม่งั้นพระเจ้าเลยว่าให้เรารู้จักประมาณในการบริโภคนะเห็นไหมให้พิจารณาประมาณในการบริโภคคือพอใจในสิ่งที่ตนมีมันจะได้ไม่มีกิเลสความโลภความหลงพวกนี้ที่มันคอยชักจูงเราให้เป็นหนี้เป็นสินเห็นไหมส่วนมากมันเป็นหนี้เป็นสินเพราะเราไม่พอใจในสิ่งที่เรามีมันก็เลยต้องแสวงหามา
ช่ไหมแสวงหามาก็ว่ามีแล้วจะดีถึงนั้นจะดีมีความหวังไง หวังจะทำนั้นแล้วจะดี สุดท้ายก็ไม่เป็นอย่างหวังเนี่ยก็สุดท้ายก็ตกเป็นหนี้อย่างเงี้ยหนี้ที่แบบอันนี้เนาะคือนั่นแหละคือมันไม่รู้จักประมาณในการบริโภค เป็นกามไม่รู้จักประมาณในการบริโภคไม่รู้จักพอไม่รู้จักความพอดีก็เลยตกเป็นหนี้ นะอันนี้บอกเตือนไว้สำหรับผู้ที่ยังไม่เป็นเนาะให้รู้จักประมาณในการบริโภคสำหรับผู้ที่เป็นแล้วก็ให้เราเรียนรู้ในก็คือให้เรายอมรับผลที่เราได้กระทำไว้แล้วนั่นแหละแล้วก็ใช้หนี้เขาก็ใช้หนี้นั่นแหละให้มีความซื่อสัตย์เมื่อเราเป็นหนี้เขาเราก็ต้องใช้หนี้เขามันจะได้ไม่ต้องมาวนเวียนตกเป็นหนี้เป็นสินกันอีกคืออย่าไปหนีนะไม่งั้นมันก็เกิดตายมาวนเวียนมาเป็นหนี้เป็นสินใช้หนี้กันอยู่ไม่จบไม่สิ้นนะให้เราใช้หนี้เข้าไปให้มันจบในชาตินี้จะได้หมดกรรมหมดเวร เขาถามว่าถ้ายังยอมรับไม่ได้ควรเริ่มฝึกจากตรงไหนคะ ยอมรับเรื่องอะไร เรื่องที่ว่าเมื่อกี้เราเป็นหนี้ให้ยอมรับนะครับเพราะมันทุกข์มากอย่างนี้นะเหมือนว่ายังวนอยู่ในความคิดยังวนอยู่อย่างนี้นะครับ ความเริ่มฝึกจากตรงไหน ครับ เพื่อให้พ้นทุกข์จากตรงนี้ฝึกให้ใจยอมรับได้อย่างนี้นะครับ ก็นี่แหละให้เห็นความจริงคือฝึกยอมรับนี่แหละนะถ้าเรายังยอมรับไม่ได้มันก็ยังเป็นทุกข์อยู่ ให้เรารู้ว่าเราเนี่ยเป็นผู้กระทำเหตุใช่ไหมเราก็ต้องยกเป็นผู้ได้รับผลนั้นเองใช่ไหมเราให้เราเห็นอย่างนี้ เห็นต้นสายปลายเหตุมาเราจะเอาวิธีไหนล่ะมา ก็มีอยู่แค่สองทางหนึ่งก็คือใช้หนี้เขา ครับ นี่คือวิธีเดียวที่มันจะหมดหนี้ก็ใช้หนี้เขาแล้วก็ยอมรับว่าเราเป็นหนี้เขาเพื่อใช้หนี้เขา มันจะได้ไม่ทุกข์ไง ใช่ไหมก็เพราะเหตุเราเป็นคนก่อไว้แล้วอ่ะใช่ไหมมันกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้ว ครับ เพราะมันเป็นแล้ว อย่างเงี้ย เราได้แต่ก็คือยอมรับว่าเราเป็นหนี้เขาแล้วแล้วก็ยอมรับว่าเราต้องใช้หนี้เขา มันจะได้ไม่ต้องทุกข์ เพราะเหตุและผลมันเป็นอย่างนี้ไงเห็นไหมคือถ้าเรายอมรับได้มันก็จะไม่ทุกข์แต่มันก็มีความเหน็ดเหนื่อยในการหาก็เป็นธรรมดาแต่เหตุมันเป็นไปอย่างนั้นแล้วทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุอ่ะ ถ้ายังยอมรับไม่ได้ก็ทุกข์ต่อไปอย่างนี้ ทุก เนาะ ต่อไป เพราะทางแก้ทุกข์ก็มีให้คือการยอมรับ ใช่ก็คือการยอมรับว่าเราเป็นหนี้เขาอย่างนี้เห็นไหมต้นเหตุมันก็ไปจากเราอีกหนี้เขา ไม่มีใครเอาอยู่ดีๆเอาหนี้มาให้เราเด้เห็นไหมเหมือนกับที่ว่าเขามาหลอกเราอย่างเงี้ยเห็นไหมที่จริงอ่ะเราก็ไม่ได้เราก็ไอ้ที่ว่าเขามาหลอกเรา อย่างเงี้ยที่จริงแล้วเขาไม่มีทางหลอกเราได้สำเร็จนะถ้าเราไม่เชื่อตัวเอง ใช่ไหม ครับ ที่จริงก็ตัวเองหลอกตัวเอง ถึงเชื่อเขา มันไงหมดเรื่องคุยแล้วเหรอเงยหน้าขึ้นมาดูกันนะว่าต่างคนต่างก้มหน้าก็เลยไม่รู้จะคุยอะไรไม่มีสีสันเลยเว้ย หัวชนกัน บิวบรรยากาศให้ขึ้นหน่อยเอ้ย วันนั้นพระอาจารย์พูดเรื่องการดูลมนะครับ ที่สอนสมาธิวันนั้นนะครับคำว่าลมต่อลมลมต่อลมลมต่อลมเนี่ย หมายความว่าลมเข้าต่อลมออก ลมเข้าต่อลมออก ให้เป็นลมเดียวกันอย่างนี้ หรือว่ายังไงครับในรายละเอียดตรงนั้น ก็ลมต่อลมก็นี่แหละรู้ลมเข้ารู้ลมออกนี่แหละรู้ลมต่อลม ไม่ให้มันแวบไปทางอื่นใช่ไหมครับ ใช่ ลมเข้าก็ตามไปจนสุดพอมันออกก็ตามมากับมัน คือไม่ต้องตาม ไม่ต้องตาม
ถ้าเราจะไปตามเข้าตามออกอย่างนั้นน่ะ คือจิตมันไม่นิ่งถึงบอกว่าให้ตั้งความรู้ที่ปลายจมูกเห็นไหมรู้ปลายจมูกลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้เนี่ยแต่ความรู้เนี่ยให้ตั้งอยู่ที่ปลายจมูกไม่ใช่ว่าตามเข้าตามออกนะ อ๋อครับ ไม่ใช่ว่าตามเข้าตามออกนะ คือให้ดักอยู่ตรงนั้นแหละ ใช่ เข้ามาผ่านตาก็รู้ ใช่ ออกก็รู้ ท่านว่าอุปมาอุปไมยว่าเราทำหน้าที่เหมือน ยามผู้เฝ้าประตู ครับ เห็นไหมยามผู้เฝ้าประตูเนี่ย นั่งอยู่หน้าประตูเนี่ย ความรู้นั่งอยู่หน้าประตูนะอะไรเข้าไปก็รู้ ครับ ใครเข้าไปก็รู้อะไรออกมาก็รู้ แต่เราไม่ตามทั้งผู้เข้าและผู้ออกไป ครับ คือรู้เนี่ยอยู่ด้วยไม่งั้นมันจะอยู่ด้วยความเป็นกลางได้ยังไงใช่ไหม อืม ไม่งั้นผู้รู้มันก็ไม่เป็นกลางเลยมันไม่นิ่ง เพราะว่าอาจจะมีหลาย อาศัย คนยังปฏิบัติผิดอยู่ ครับ ก็จะตามเข้าไป ตามเสร็จก็ตามออก ตามเข้าตามออก ให้ตั้งความรู้เด่นที่ปลายจมูกนี่มันถึงจะสงบนะถ้าตามเข้าตามออกมันเหนื่อย อืม มัน ครับ เหนื่อย มันจะอึดอัด จะอึดอัดเราทำหน้าที่เหมือนคนนั่งดูรถเห็นไหมนั่งดูเสียงมันวิ่งเข้าวิ่งออก เขาเรียกว่าทำหน้าที่รู้ลมเข้ารู้ลมออกเห็นไหมแต่ถามว่าตามเข้าไปได้ไหมก็ได้เหมือนกันสำหรับในการศึกษาตามดูว่าถ้าเข้าไปสุดนี่เป็นยังไงอย่างนี้นะไปสุดที่ไหนอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ผู้ที่แบบมีความสงบแล้วอย่างนี้นะแต่ถ้าเบื้องต้นถ้าเรายังไม่สงบเราจะไปตามเข้าตามออกอย่างนั้นไม่ได้ ต้องตั้งให้มันอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งซะก่อนเหมือนหลักอ่ะ ครับ เหมือนหลักต้องผูกไว้ที่หลักซะก่อนความรู้ไว้ที่หลักพอเราจะพิจารณาเรียนรู้เราก็สามารถตามรู้ได้เหมือนกันเข้าไปข้างในไม่มีสูตรตายตัว ขึ้นอยู่ที่ว่าสามารถเรียนรู้ได้ หัวใจหลักก็คือให้รู้สึกตัวใช่ไหมครับ ให้รู้สึกตัวแต่เบื้องต้นเนี่ยถ้ามันยังไม่มีกำลังไม่สงบเนี่ยให้เราทำอย่างนี้ต้องให้มีที่ตั้งของจิตให้ไว้ว่าจุดใดจุดหนึ่งอย่างเงี้ยจะไปตามเข้าตามออกไม่ได้มันยังไม่นิ่ง แต่ถ้ามันนิ่งแล้วสามารถเรียนรู้ได้อย่างนี้นะมันเป็นขั้นอยู่เป็นขั้นมีคำถามอีกไหมล่ะกี่โมงละ 43 43 ไม่ได้ยินคำว่าฉันลืมตัว คำว่าชำเลืองดูลม อืม หรือชำเลืองดูความคิดครับ ที่ว่าแม่โคอะไรเล็มหญ้าแล้วก็ชำเลืองดูลมอะไรนี่ครับ ก็นั่นแหละเหมือนกันจะเห็นเมื่อเรามีสติผู้รู้ตั้งอยู่ที่ฐานปุ๊บมันจะเห็นหมดไงเห็นความคิดเกิดขึ้นก็เห็นเห็นลมเข้าลมออกก็เห็น แต่เราจะไม่ตามลมเข้าลมออก ครับ จะไม่ตามความคิดเห็นไหม อ๋อ แปลว่าข้อดีของการที่เราฝึกตั้งมีฐานอยู่ตรงเนี้ย อะไรเกิดขึ้นเราจะเห็นใช่ไหมครับ ใช่ แต่ถ้าเราตามไปปุ๊บถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอย่างอื่น เราจะไม่เห็น เราจะไปอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งเดียว เหมือนที่ว่าเมื่อไหร่ที่อาศัยความนิ่งเพื่อเข้าไปรู้ในสิ่งที่มันเคลื่อนไหว ครับ เห็นไหมเมื่อเราตั้งเด่นอยู่ที่ปลายจมูกเนี่ยนิ่งอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมและจุดใดจุดหนึ่งคือจุดกรรมฐานของเราเนี่ย ครับ เมื่อมีอะไรขยับปุ๊บมันจะรู้เลย ครับ จะเห็นเลย แต่ถ้าเราตามเข้าตามออกมันจะไม่เห็น อืม เพราะมันเคลื่อนไหว ครับ รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับสิ่งที่มันไหวอยู่ทั้งหมดเห็นไหม เหมือนน้ำเห็นไหม ครับ เหมือนน้ำเหมือนน้ำในแก้วอย่างเงี้ยถ้าเราเอาถ้ามันยังกระเพื่อมอยู่ ครับ มันจะไม่สามารถเห็นสิ่งที่มันสะท้อนได้ชัด จนกว่าน้ำมันจะนิ่งใช่ไหมน้ำมันจะนิ่งพอเรามองเรามันจะเห็นเงาที่มันสะท้อนได้ชัด อะไรที่อยู่ในน้ำตะกอนฝุ่นอะไรก็จะชัดนั่นเองเพราะว่าต้องมีจุดกรรมฐาน ถ้ามันจะวิ่งไปวิ่งมาอย่างนั้นคือมันจะไปตามสัญญาสังขารมันจะปรุงอยู่ทั้งหมด มันจะไม่นิ่งจิตไม่นิ่ง
ถ้าเรามีหลักยืนแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะเห็นหมด จะเห็นหมด แล้วจะเห็นความจริงต่อใช่ไหมครับ ใช่ เป็นที่ตั้งไม่งั้นเรียกว่ากรรมฐานเหรอกรรมฐานก็คือฐานที่ตั้งเห็นไหม ครับ ฐานที่ตั้งเมื่อเรามีความรู้อยู่ที่ฐานนี่คือฐานที่ตั้งของเรา ครับ กับการงานที่ตั้งของผู้รู้ความรู้สติปัญญาของเราเห็นไหมมันก็จะเห็นสิ่งที่มันเคลื่อนไหวอยู่รอบตัวเรา ภายในก็จะเห็นภายนอกได้เห็นอย่างเงี้ยเห็นไหม เพราะว่าถ้าคนปฏิบัติใหม่บางทีก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมตามไม่ได้หรือทำไมต้องอยู่ ทีเนี้ยเขาน่าจะเข้าใจแล้วว่า คื ป อ ระ มัน โยชน์ของการมีที่ตั้งอยู่เนี่ย ใช่ มันจะเกิดประโยชน์ต่อไปยังไงในขั้นตอนต่อไป คืออย่างที่คำถามที่ว่าจิตตั้งมั่นใช่ไหม ครับ ถ้าเรารู้อย่างนี้นี่คือจิตตั้งมั่นอยู่ตรงนี้ ครับ คือมันจะไม่วิ่งตามอาการ มันจะวิ่งตามอาการคือจะแยกระหว่างผู้รู้กับสภาวะออก ครับ ผู้รู้จะถูกแยกออกเด่นอยู่ตรงนี้ ตั้งเด่นอยู่ตรงนี้ ครับ สิ่งเหล่านั้นจะเป็นเพียงสภาวะที่ถูกรู้ ครับ เนี่ยใช่ไหมแต่ผู้รู้ตัวนี้จะไม่เข้าไปเป็นนั่นเองแค่รู้นะถึงบอกว่าแค่รู้ จะเห็นแค่รู้ แล้วสิ่งที่ถูกรู้ทั้งหมดที่เราเห็นก็แสดงทำตามความเป็นจริงคือเกิดขึ้นแปรเปลี่ยนตามกฎของอนิจจังแล้วปัญญาก็จะแทงในนั้นด้วยเมื่อไหร่ที่เราเข้าไปสำคัญยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เห็นไหมนั่นเองต้องอยู่ที่ฐาน มีคำถามนี้สุดคลาสสิกเลยครับอาจารย์ครับ กราบนมัสการครับคำว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์เกิดจากอะไรครับ ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีโจร มีขโมย ต้องถามตืบไว้ไก่ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์เห็นไหมก็เมื่อไหร่ที่มีรักที่เมื่อนั้นก็มีหวังเห็นไหมเมื่อไหร่ที่มีหวัง เมื่อนั้นก็มีความผิดหวังตามมา นั่นแหละ เพราะความรักก็คือความหวังนะเมื่อมีความรักก็มีความหวังเห็นไหมเหมือนเราชอบผู้หญิงสักคนหนึ่งเราก็หวังว่าเขาจะชอบเรากลับเห็นไหมหวังว่าจะได้เขามาครอบครองอย่างเงี้ยมันทุกข์ไหมล่ะถ้าเขาไปมีคนใหม่ปุ๊บผิดหวังทันที คือมันมีความหวังตั้งแต่เริ่มเริ่มมีความพอใจนั่นเองมันก็เลยเป็นทุกข์ตั้งแต่เริ่มแรกเลยที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ก็เลยว่าก็เพราะมีหวังความรักคือความหวังนะเคยไหมติ๊กเคยแอบมักสาวสักคนไหม ทุกข์ไหมเมื่อเราอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาครอบครองเป็นของเราอย่างเงี้ยมันก็มีความหวังพอมีความหวังเกิดขึ้นปุ๊บความทุกข์ตามมาเลยเห็นไหมเพราะมีหวังเป็นอย่างนั้นคำถามต่อไปครับ ขอโอกาสถามค่ะกระพริบตาได้ไหมคะขณะปฏิบัติ ใครจะไปลืมตาได้ทั้งวันนะ กระพริบตาได้ไหมครับ ตาเหลือกทั้งวัน ได้ไม่เป็นไรไม่ผิดเนาะ พระเจ้าไม่ได้ปรับอาบัติ กระพริบได้ บางครั้งเราก็ไปสงสัยในสิ่งที่ไม่ควรสงสัยนะไปเป็นปัญหากับสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นปัญหานะกระพริบได้เนาะใครจะไปทำตาเหลือกได้ทั้งวันเนาะ หรือถ้านั่งนานปวดก็ขยับได้ ใครจะไปนั่งได้ทั้งวัน ขยับปุ๊บแล้วก็เห็นใช่ไหมความไม่เที่ยง ขอให้มีสตินะมีสติก็มีสติตามรู้สึกตัวอยู่คำถามต่อไปกราบนมัสการเจ้าค่ะครูบาคือเราเป็นฆราวาสที่ทำงานอยู่ เราดูความคิดดูความรู้สึกแบบนี้มาถูกทางแล้วใช่ไหมคะ แล้วควรทำสิ่งไหนเพิ่มเติมคะ ก็ถูกเนาะ
ถ้าเราที่ทำงานอยู่ในระหว่างวันเราก็ดูความคิดดูความเห็นมีสติรู้สึกตัว มันก็จัดอยู่ในอานาปานสตินั่นแหละสติปัฏฐานสี่เรียกว่าเป็นสติปัฏฐานสี่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ควรทำเพิ่มเติมก็คือให้เรามีการทำในรูปแบบเพิ่มเติมในช่วงที่เราเลิกงานกลับบ้านถ้าเรามีเวลาให้เราทำในรูปแบบเดินจงกรมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิตัวนี้จะเป็นเรียกว่าเสริมกำลังให้เราการนั่งสมาธิในรูปแบบการเดินจงกรมในรูปแบบครูบาจะอุปมาเหมือนการที่เราได้นอนพักอิ่มแล้วตื่นขึ้นไปทำงานคือมันจะมีกำลังที่เข้าไปหนุนมันจะไปเสริมกำลังของสติสมาธิในระหว่างวันอีกทีหนึ่งให้เรารู้สึกตัวได้ดีขึ้นให้มีกำลังตัวนั้นนะเพราะว่าเราจะไปอาศัยทำในที่ทำงานอย่างเดียวมันไม่พอเพราะว่ามันต้องรับรู้ผัสสะกระทบอารมณ์อะไรเยอะมากถ้ากำลังเราไม่พอที่จะรับตรงเนี้ยมันก็จะยากจะควบคุมอารมณ์ได้ยากเพราะฉะนั้นแล้วให้เรามีการทำในรูปแบบไว้เสริมในช่วงที่เรากลับบ้านว่างเว้นจากการงานเวลาเรากลับบ้านเราก็เอางานไว้ในที่ทำงานไม่ต้องเอางานกลับมาบ้านพอกลับมาบ้านก็คือการงานของเราก็คืออยู่บ้านอย่าเอางานมาทำที่บ้านอย่าเอาบ้านไปทำที่ทำงานนะให้เสริมเรื่องการทำในรูปแบบเข้าไปอย่างน้อยๆให้นั่งสมาธิ1 ชั่วโมงเดินจงกรมให้ได้1 ชั่วโมงสวดมนต์ไหว้พระอย่างเงี้ยมันจะเป็นกำลังหนุนกันไปเรียกว่าเป็นการเติมน้ำมันเหมือนเราใช้รถนะถ้าเราใช้อย่างเดียวไม่เติมน้ำมันเดี๋ยวน้ำมันก็หมดไปนะการทำในรูปแบบเหมือนการพักเติมน้ำมันให้รถได้ใช้งานต่อไปเรื่อยๆนะนี่คำถามต่อไปนะครับน้อมกราบครูบาค่ะถ้ามองเห็นอารมณ์อยู่แต่มันยังบีบคั้นใจเราได้อยู่ใช่หรือเปล่าคะคือเห็นอยู่ไม่ตามไปแต่อารมณ์ไม่หายอดทนดูไปเรื่อยๆแบบนี้ถูกไหมเจ้าค่ะ ถูกนะทำถูกแล้วแหละให้อดทนเพราะว่าขันติความอดทนนั่นแหละเป็นตบะเครื่องแผดเผากิเลสอย่างยิ่งนะเบื้องต้นคือการเห็นเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะดับเลยนะไอ้คำว่าเกิดดับเนี่ย มันไม่ง่าย การเห็นมันขณะที่เราเห็นอารมณ์อยู่นั่นแหละมันมีการเรียนรู้ประมวลอยู่บางครั้งมันต้องอาศัยการเรียนรู้ให้แจ้งซะก่อนจะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับกำลังของสติปัญญาที่เราเห็นเรื่องราวนั้นและสามารถยอมรับได้เร็วเห็นความจริงในเรื่องราวที่เรากำลังติดอยู่และสามารถยอมรับได้ถ้าเรายอมรับได้ไวก็พ้นได้ไวถ้าเราสติปัญญาเรายังไม่แจ้งยังต้องเรียนรู้ดูซะก่อนมันก็จะอยู่นานหน่อยแต่การที่เราไม่ส่งออกแล้วเราเห็นอยู่ภายในใจตัวเองนั่นแหละถูกต้องคือกลับมาเรียนรู้ที่ใจตนนะเฝ้าดูที่ใจตนกลับมาแก้ที่ใจตนนี่เป็นคำถามสุดท้ายครับพระอาจารย์ครับการสงสัยใคร่รู้ไปทุกอย่างแม้แต่เรื่องที่เรารู้ดีว่าไม่จำเป็นต้องรู้มักทำให้มีทุกข์จะจัดการกับความรู้สึกตรงนี้ยังไงครับ ก็เลิกสงสัยสิ ก็รู้อยู่ว่าเราสงสัยมากเราเป็นทุกข์ ไม่ต้องรู้ทุกอย่างก็ได้ให้รู้จักใจตัวเองก็พอเห็นไหมคือไม่จำเป็นต้องรู้ไปซะทุกอย่างก็ได้ขออย่างเดียวให้รู้จักใจตัวเองเหตุแห่งทุกข์ที่เราเป็นทุกข์อยู่นั่นแหละก็มาแก้สิ่งนั้นใช่ไหมว่าความรู้เนี่ยที่อัศจรรย์ที่สุดก็คือรู้ตัวเองนี่แหละ เราจะรู้อะไรมากมายขนาดไหนก็ตามไม่ประเสริฐเท่ากันได้กลับมารู้จักใจตัวเองนะนั่นเองเนาะกลับมาเรียนรู้ที่ใจตัวเองเนาะนั่นแหละเนาะ วันนี้รู้สึกเหนื่อยนะก็เลยนี่นะทำงาน
นะวันนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วก็ขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทิน สาธุ